ในทุกฤดูใบไม้ร่วงมีการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในโลกธรรมชาติเกิดขึ้นนี่คือการอพยพของผีเสื้อโมนาชนับล้านตัวที่บินจากสหรัฐอเมริกาและแคนาดาลงใต้สู่ป่าสนศักดิ์สิทธิ์แห่งเม็กซิโกสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือผีเสื้อที่บินถึงที่หมายไม่เคยมาที่นี่มาก่อนพวกมันคือซูเปอร์เจเนเรชันที่มีอายุยืนยาวกว่าผีเสื้อปกติถึง8เท่าพวกมันบินไกลกว่า 3,000 ไมล์โดยอาศัยเพียงสัญชาตญาณและทิศทางของดวงอาทิตย์เพื่อมาถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันกับบรรพบุรุษเมื่อปีก่อนเมื่อมาถึงพวกมันจะรวมตัวกันอย่างหนาแน่นบนต้นสนโอยาเมลในเขตอนุรักษ์ของยูเนสโกความอบอุ่นจากเรือนยอดไม้ช่วยปกป้องพวกมันจากความหนาวเย็นส่วนความชื้นภายในป่าช่วยให้พวกมันไม่แห้งตายผีเสื้อเหล่านี้เกาะกลุ่มกันแน่นจนกิ่งไม้โค้งงอและเมื่อพวกมันพร้อมใจกันบินขึ้นพร้อมกันจะเกิดเสียงกระพือปีกดังกองราวกับเสียงเม็ดฝนนี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าทึ่งที่แสดงถึงความสมบูรณ์แบบของการอพยพ